ถ้ำมากมายบนโลกแฝงไปด้วยความลึกลับและความมหัศจรรย์ทางธรรมชาติถ้ำแต่ละแห่งนั้นเปรียบเสมือนพิพิธภัณฑ์ที่บันทึกเรื่องราวของการเวลาปรากฏการณ์ธรรมชาติอันน่าพิศวงและร่องรอยประวัติศาสตร์มนุษยชาติความลึกลับในความมืดมิดนี้ได้ดึงดูดนักสำรวจและนักวิทยาศาสตร์ให้เดินทางเข้าไปค้นหาคำตอบมาตลอดหลายทศวรรษในคลิปนี้อัปเดตทูบจะพาทุกคนไปพบกับถ้ำมหัศจรรย์ทั่วโลกที่ซ่อนความงดงามและเรื่องราวอันน่าทึ่งสุดพิศวงกันครับในยุคที่ความท้าทายของชีวิตไม่เคยหยุดนิ่งสมองของคุณยิ่งควรได้รับการดูแลเป็นพิเศษด้วยคุณประโยชน์จากโอเมก้า 3 นอร์เวย์อัลตร้าแอสตาแซนทีนจาก Clarity น้ำมันปลาที่ผสานเข้ากับแอสตาแซนทีนซึ่งมีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระมากกว่าวิตามินซีถึง 6,000 เท่าเริ่มสร้างสุขภาพสมองให้แข็งแรงอย่างมีประสิทธิภาพไปพร้อมกับผมศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมของแบรนด์ที่ผมไว้ใจได้ที่ clarity.asia/abdulthai หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ 1. ถ้ำโมวิเล่ระบบนิเวศที่ถูกตัดขาดจากโลกนานกว่า 5.5 ล้านปีใต้ผืนดินของโรมาเนียใกล้ชายฝั่งทะเลดำคือถ้ำโมวิเล่ที่ถูกปิดผนึกจากโลกภายนอกนานถึง 5.5 ล้านปีไม่มีทางเข้าตามธรรมชาติจนถูกค้นพบโดยบังเอิญในปี 1986 โดยคริสเตียนลัสคูภายในเต็มไปด้วยก๊าซพิษระดับสูงมีไฮโดรเจนซัลไฟด์และคาร์บอนไดออกไซด์มากกว่าปกติถึง 100 เท่าออกซิเจนมีเพียงครึ่งหนึ่งและไม่มีแสงแดดที่น่าทึ่งคือระบบนิเวศอันหลากหลายพบสิ่งมีชีวิต 53 สายพันธุ์โดย 37 สายพันธุ์ไม่พบที่ใดในโลกหนึ่งในนั้นคือตะขาบคลิปทอปส์สปิริโอเล็กซ์หรือราชาแห่งถ้ำยาว 5.2 เซนติเมตรสิ่งมีชีวิตที่นี่ใช้เคมีสังเคราะห์แทนการสังเคราะห์แสงไม่มีตาไม่มีเม็ดสีและพัฒนาประสาทสัมผัสพิเศษเพื่อการดำรงชีวิตในความมืดสนิทมานานนับล้านปี 2. ถ้ำอักตุนตูนิชิลมักนานถ้ำแห่งโครงกระดูกคริสตัลในป่าเบลิสมีถ้ำอักตุนตูนิชิลมักนานหรือถ้ำแห่งหลุมฝังศพคริสตัลที่เก็บรักษาร่องรอยพิธีกรรมของอารยธรรมมายาภายในพบโครงกระดูก 14 ร่างตั้งแต่เด็กวัยขวบปีถึงผู้ใหญ่อายุราว 1,100 ปีถูกเคลือบด้วยผลึกหินปูนจนเปล่งประกายโดยเฉพาะคริสตัลเมเดนซึ่งปัจจุบันเชื่อว่าเป็นโครงกระดูกเด็กชายอายุ 17 ปีที่ถูกบูชายันหลักฐานสำคัญคือโครงกระดูกหลายร่างมีร่องรอยบาดเจ็บรุนแรงเช่นกะโหลกแตกบ่งชี้ถึงพิธีกรรมบูชายันนอกจากนี้ยังพบเครื่องปั้นดินเผากว่า 200 ชิ้นรวมถึงภาชนะที่มีการเจาะรูหรือ Q holes ซึ่งเชื่อว่าใช้ในพิธีสังเวยช่วงภัยแล้งรุนแรงปัจจุบันห้ามถ่ายภาพในถ้ำโดยเด็ดขาดหลังจากเกิดอุบัติเหตุนักท่องเที่ยวทำกล้องตกใส่กะโหลกโบราณจนแตก3. ชินคาน่าระบบถ้ำใต้ดินลึกลับของอารยธรรมอินคาในเมืองกุสโกอดีตเป็นเมืองหลวงของจักรวรรดิอินคามีระบบถ้ำใต้ดินคล้ายเขาวงกตชื่อชินคาน่านักโบราณคดีเชื่อว่าสร้างโดยชาวอินคาในช่วงศตวรรษที่ 13-16 เพื่อใช้เป็นเส้นทางลับที่เก็บเสบียงหรือสถานที่ประกอบพิธีกรรมสอดคล้องกับความเชื่อเรื่องโลกใต้พิภพบางส่วนของถ้ำถูกปิดตายมานานเนื่องจากมีเรื่องเล่าถึงผู้หายสาบสูญในอดีตผู้สำรวจนั้นต้องผูกเชือกไว้ที่ปากถ้ำเพื่อหาทางกลับล่าสุดในปี 2025 การสำรวจด้วยเรดาร์เจาะพื้นดินพบว่าอุโมงค์หลักยาวกว่า 1.7 กิโลเมตรโดยเชื่อมระหว่างวิหารสุริยันแห่งอินคากับซักไซวามันตามตำนานชินคาน่าอาจจะเป็นเส้นทางลับที่ชาวอินคาใช้ขนทองคำหนีการรุกรานมีทฤษฎีว่าอาจเชื่อมต่อไปถึงมาชูปิกชูแต่ยังไม่มีการสำรวจอย่างจริงจัง 4. ถ้ำครูเบราถ้ำที่ลึกที่สุดในโลกและความลับที่ยังรอการค้นพบในเทือกเขาอาราบิก้าของจอร์เจียมีถ้ำครูเบราถ้ำที่ลึกที่สุดในโลกที่มนุษย์รู้จักวัดได้ลึกถึง 2,197 เมตรเทียบเท่ากับตึก Empire State 2 ตึกซ้อนกันและยังมีพื้นที่เหลือแต่ยังมีส่วนที่ลึกเกินอย่างถึงและไม่มีใครรู้ว่าลึกแท้จริงเพียงใดภายในเต็มไปด้วยหลุมลึกน้ำตกใต้ดินทางเดินแคบและแอ่งน้ำเย็นจัดนักสำรวจต้องตั้งแคมป์ที่ระดับความลึกต่างๆเผชิญกับอุณหภูมิเพียง 2-4 องศาเซลเซียสบางจุดต้องลุยน้ำเย็นจัดสูงถึงเอวหรือไหล่ที่น่าทึ่งคือการค้นพบพลูโตมูรัสออโตบาลากาเนนซิสสัตว์บกที่อยู่ลึกที่สุดในโลกที่ความลึก 1,980 เมตร
และยังพบฟอสซิลสัตว์น้ำโบราณที่บ่งชี้ว่าพื้นที่นี้อาจเคยเป็นก้นมหาสมุทรเมื่อราว 200 ล้านปีก่อน 5. The Devil's Hole ถ้ำใต้น้ำที่เป็นบ้านของปลาพิเศษเฉพาะถิ่นในรัฐเนวาดาสหรัฐอเมริกามีถ้ำใต้ดินที่มีน้ำร้อนขังตลอดปีชื่อ The Devil's Hole เป็นแหล่งที่อยู่เดียวในโลกของปลา Devil's Hole Pupfish ปลาน้ำจืดสีฟ้าขนาดเล็กยาวไม่ถึง3เซนติเมตรที่ใกล้สูญพันธุ์ปลาชนิดนี้กินสาหร่ายสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังขนาดเล็กและจุลชีพบนชั้นหินตื้นทนกับน้ำร้อน33องศาเซลเซียสและออกซิเจนต่ำได้ในปี 2013 ประชากรเคยเหลือเพียง35ตัวจากระดับน้ำผันผวนและด้วงน้ำต่างถิ่นที่กินไข่ปลาแต่ปัจจุบันมีการดูแลฟื้นฟูอย่างเข้มงวดนักธรณีวิทยาประเมินว่าถ้ำนี้มีอายุกว่า 500,000 ปีแต่ความลึกยังเป็นปริศนาแม้เคยหย่อนเชือกลงไป400 เมตรแต่ยังไม่ถึงก้นและเคยมีนักสำรวจ2 คนหายสาบสูญไปในถ้ำรูปกรวยกลับหัวนี้ปัจจุบันจึงห้ามเข้าใกล้โดยตรงอนุญาตให้ชมได้จากจุดชมวิวที่จัดไว้เท่านั้น 6. ถ้ำมุสตางถ้ำลอยฟ้าบนหน้าผาหิมาลัยบนเทือกเขาหิมาลัยในเนปาลมีกลุ่มถ้ำกว่า 10,000 แห่งที่เรียกว่าถ้ำมุสตางซึ่งเรียงรายบนหน้าผาสูงชันราวกับอพาร์ตเมนต์โบราณบางถ้ำอยู่สูงจากพื้นดินถึง60 เมตรเทียบเท่าตึก15 ชั้นนักโบราณคดีพบว่าถ้ำเหล่านี้มีอายุราว 2,000 ปีถูกใช้หลากหลายวัตถุประสงค์ทั้งเป็นที่อยู่อาศัยสุสานและสถานที่ทำสมาธิของพระสงฆ์บางถ้ำมีร่องรอยพิธีสกายบูเรียลพิธีกรรมพุทธศาสนาที่ตัดร่างผู้ตายเป็นชิ้นๆแล้วปล่อยให้แร้งกินซึ่งยังคงปฏิบัติในบางชุมชนหิมาลัยจนถึงปัจจุบันการสำรวจถ้ำเหล่านี้ทำได้ยากต้องใช้เชือกและบันไดปีนขึ้นหน้าผาสูงชันที่เปราะบางจากความแห้งแล้งภายในพบโครงกระดูกมนุษย์สภาพสมบูรณ์เครื่องประดับทองแดงลูกปัดแก้วโบราณวัตถุพุทธศิลป์และเครื่องรางแต่จนถึงปัจจุบันยังไม่มีหลักฐานแน่ชัดว่าใครเป็นผู้สร้างและสร้างได้อย่างไรทำให้ถ้ำมุสตางยังคงเป็นปริศนาสำคัญสำหรับนักโบราณคดีทั่วโลก 7. ถ้ำกูเอวาเดลัสมานอสถ้ำแห่งรอยมือโบราณอายุกว่า 13,000 ปีในประเทศอาร์เจนตินามีถ้ำโบราณชื่อกูเอวาเดลัสมานอสหรือถ้ำแห่งมือที่เปรียบเสมือนแกลเลอรี่ศิลปะยุคหินอันทรงคุณค่าภายในพบรอยมือกว่า800รอยบนผนังถ้ำพร้อมภาพวาดสัตว์ท้องถิ่นอย่างโกนาโกและฉากการล่าสัตว์ที่บอกเล่าวิถีชีวิตของมนุษย์โบราณเมื่อ 13,000 ปีก่อนศิลปะเหล่านี้ถูกสร้างขึ้นด้วยเทคนิคการเป่าสีผ่านกระดูกสัตว์ลงบนผนังถ้ำนักโบราณคดีเชื่อว่าเป็นหลักฐานสำคัญของกลุ่มนักล่ายุคแรกในอเมริกาใต้และอาจเกี่ยวข้องกับพิธีกรรมเฉลิมฉลองวัยหนุ่มหรือการเชื่อมต่อกับวิญญาณเนื่องจากรอยมือส่วนใหญ่เป็นของผู้ชายมีเพียงไม่กี่รอยที่เป็นของเด็กที่น่าสนใจคือพบรอยมือหนึ่งที่ขาดนิ้วซึ่งอาจเกิดจากอุบัติเหตุอย่างไรก็ตามวัตถุประสงค์ที่แท้จริงของภาพวาดเหล่านี้ยังคงเป็นปริศนาที่รอการค้นพบ 8. ถ้ำอัลตามิราถ้ำแห่งภาพเขียนสีอายุ 36,000 ปีทางตอนเหนือของสเปนมีถ้ำอัลตามิราซึ่งถูกค้นพบในปี 1879 โดยมาเซดิโน ซานเด ซาวทูโอลาและลูกสาววัย 8 ขวบชื่อมาเรียเมื่อแรกค้นพบภาพเขียนเหล่านี้ถูกเข้าใจผิดว่าเป็นของปลอมเนื่องจากนักวิชาการไม่เชื่อว่ามนุษย์ยุคหินมีความสามารถสร้างงานศิลปะซับซ้อนได้ภาพเขียนบนเพดานถ้ำแสดงภาพสัตว์ต่างๆทั้งวัวกระทิงควายไบซันม้าป่าหมูป่าและกวางอายุเก่าแก่ถึง 36,000 ปีมากกว่าพีระมิดกิซ่าเกือบ8เท่าถ้ำแห่งนี้ได้รับการยอมรับให้เป็นหนึ่งในการค้นพบทางโบราณคดีที่สำคัญที่สุดแสดงถึงศิลปะที่เก่าแก่ที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษย์ยุคโฮโมเซเปียนศิลปะยุคหินสร้างสรรค์ผลงานด้วยสีจากแร่ธรรมชาติเช่นดินแดงแร่เฮมาไทต์และถ่านไม้ผสมกับไขมันสัตว์อย่างไขวัวหรือไขมันหมีแม้ภาพเขียนเหล่านี้จะทรงคุณค่าแต่วัตถุประสงค์และความหมายที่แท้จริงของการสร้างสรรค์ยังคงเป็นปริศนาที่นักโบราณคดียังไม่อาจไขได้ 9. ถ้ำคอสแกร์ถ้ำใต้น้ำที่เก็บรักษารอยมือโบราณอายุ 27,000 ปีใต้ผิวน้ำทะเลเมดิเตอร์เรเนียนใกล้เมืองมาแซประเทศฝรั่งเศสมีถ้ำคอสแกร์ซ่อนตัวอยู่เป็นแหล่งศิลปะยุคก่อนประวัติศาสตร์ที่พิเศษภายในพบรอยมือมนุษย์กว่า65รอยที่มีอายุราว 27,000 ปีสร้างขึ้นโดยการพ่นสีผ่านปากหรือหลอดกระดูก
ผนังถ้ำยังมีภาพวาดสัตว์หลากหลายชนิดทั้งม้าวัวและที่น่าสนใจคือสัตว์ทะเลอย่างแมวน้ำแสดงให้เห็นว่าพื้นที่นี้เคยเป็นทุ่งหญ้าก่อนที่ระดับน้ำทะเลจะสูงขึ้นนักวิจัยพบว่าน้ำทะเลได้ทำลายงานศิลปะไปแล้วถึง4 ใน 5 ส่วนของถ้ำการสำรวจถ้ำนี้เป็นความท้าทายสูงเนื่องจากทางเข้าอยู่ลึก37 เมตรใต้ระดับน้ำทะเลและต้องผ่านอุโมงค์ใต้น้ำที่มืดและแคบยาว175 เมตรในปี 1991 มีนักดำน้ำ3 คนเสียชีวิตจากการหลงทางในถ้ำแห่งนี้ทำให้ถ้ำคอสแกร์เป็นทั้งประตูสู่อดีตอันมีค่าและสถานที่อันตรายในเวลาเดียวกัน 10. ถ้ำกู่ย่าจูถ้ำลึกลับ350 ห้องที่ไร้ร่องรอยผู้สร้างในเขตหยานชิ่งห่างจากกรุงปักกิ่งเพียง90 กิโลเมตรมีถ้ำลึกลับชื่อกู่ย่าจูที่ประกอบไปด้วยห้องกว่า350 ห้องซึ่งถูกสลักเข้าไปในหน้าผาหินแกรนิตถ้ำแห่งนี้ถูกค้นพบในสมัยราชวงศ์หมิงและเป็นหนึ่งในปริศนาทางโบราณคดีที่ยังไม่มีคำตอบนักโบราณคดีพบเครื่องปั้นดินเผาและเครื่องมือหินของผู้อยู่อาศัยรวมถึงร่องรอยการขุดเจาะที่แสดงถึงความชำนาญทางวิศวกรรมขั้นสูงมีทฤษฎีว่าอาจจะเป็นที่พักของทหารหรือที่หลบซ่อนของกลุ่มกบฏในยุคโบราณสิ่งที่ทำให้ถ้ำกู่ย่าจูน่าพิศวงคือไม่มีบันทึกทางประวัติศาสตร์ระบุว่าใครเป็นผู้สร้างหรือสร้างขึ้นเมื่อใดบางทฤษฎีสันนิษฐานว่าอาจจะเป็นผลงานของชาวชี่ตันในราชวงศ์เหลียวเมื่อประมาณ 1,000 ปีก่อนแต่ความจริงเกี่ยวกับถ้ำอันซับซ้อนนี้ยังคงเป็นปริศนาที่รอการไขคำตอบครับ